พูดดิมาเอานู่นไงสิงห์ชาวสวนทุเรียนมาเที่ยวเย็นกลางน้ำจันทบุรีกินอาหารที่ร้านฉุยเขาบอกว่าอร่อยเลยต้องมากินซะหน่อย
บรรยากาศภายในร้าน ดูดีเลยทีเดียวเชียวหมาส่งวะอร่อยมากเลยแกงไข่ยูกิวผัดกุ้งสตอกะปิอันนี้อะไรนะปูโอเคอร่อยตลาดจันทบูรณ์ยามเย็นวันธรรมดาวันที่ 16 คนไม่มีเลยมีโรงแรมพักเลยสวยค่ะจัดเลยจัดเลยอุ้ยสีแดงสดมากน่าใส่สุดๆซื้อ2 ตัวเลยจ้าอันนี้ก็สวยสวยนี่ก็สวยโอเคบรรยากาศยามเย็นริมตลาดจันทบูรณ์
ามาเดินสระว่ายน้ำของโรงแรมสระว่ายน้ำสวยมากน่ามาไหว้เสียเหลือเกินแดดดีแต่เช้าเลยครับครับ แล้วก็วิธีทำความสะอาด อันนี้คือเวอร์ชันแล้วอันนี้ก็มีเวลาก็คือ5 ชั่วโมงนะเช็ดของอะไรอย่างเงี้ย อืม มีอะไรก็โทรหา ครับ และหนูก็ใส่ให้พี่ตลอด ครับขอบคุณครับ แต่พอเสร็จแล้ว ครับ เป็นน่าจะมันอาจจะไม่ค่อยพอดี ครับ อ่ะไป ไม่เป็นน้องรู้แล้วเหรอ
กินร้านอาหารชูใจระยองสถานที่ดีมากร่มรื่นต้นไม้โคตรเยอะอากาศร้อน ปลาสลิด ปนินปนินปนินบรรยากาศดีมากเลยปนินปนินหืมครับต้องสั่งที่นี่เหรอครับครับผมบรรยากาศดีมากเลยโอ้ปลาเยอะมากเลยนี่บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับโอ้ปลานิลโคตรเยอะครับโอ้มีไก่ด้วยมีไก่มีเป็ดว้าวมีไก่ไข่โอ้ก็ดีอ่ะมีไก่คนร่มรื่นเลยครับสวยมากโอ้โหสถานที่อาหารที่สั่งมาทานที่ร้านชูใจวันนี้จำชื่อเมนูไม่ได้ยาวเกินประมาณนี้ ทะเลหน้าหาดแสงจันทร์ตอนเช้าโอ้ส
สวยมากขึ้นใหญ่เลยทะเลน้ำแรงมากแรงไม่ว่าน้ำลึกอีกต่างหากทะเลยามเช้านู่นน่ะมาเที่ยวหาดแหลมเจริญนั่งร้านชิวๆชายหาดแหลมเจริญเป็นชายหาดที่ฟ้าพอสมควรทะเลสวยอยู่
ป้าแมว2 มื้อแล้ว เหมือนมีลูกอัน ต้มยำน้ำข้นรวมมิตรทะเล ต้มยำน้ำข้นนะ อร่อยมาก ชูชีปลาอินทรีชิ้นใหญ่มาก ลูกอันนี้มาทำ อร่อยไหมทำไมอีกอร่อยเนาะ อร่อยตัวป้าแมว